สวัสดีครับมาอีกแล้วครับ Ford Everest Next Gen นะครับคันนี้รถผมชวนเพื่อนมาเปลี่ยนโชคนะครับนี่ฮะลูกค้าเล่นชุดใหญ่ไฟกระพริบครับนี่โชคหน้าครับ OEM 2.5 นะครับตัวท็อปเลยโชคหลังเป็นพิกกี้แบ็คครับปรับความนุ่มความแข็งนะครับด้านหน้าได้8เบอร์ข้างหลัง8เบอร์ครับแล้วก็มีสปริงนะครับของ Profender นะครับโหลดได้ลงถึง1นิ้วจนถึง2นิ้วนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกจัดทรงนะครับอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะครับก็ลูกค้าบอกโชคเดิมขับไม่ดีครับมีอาการโค้งนะครับมีอาการเคงนะครับขับแล้วเมื่อยเหนื่อยนะครับเปลี่ยนโชคชุดนี้ไปนะครับหายแน่นอนครับอาการนี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ